สวัสดีค่ะสำหรับทริปยาวช่วงสงกรานต์ปีนี้ของ JP เราไปประเทศที่อยู่ในบัคเก็ตลิสต์ของใครหลายๆคนรวมทั้งของเราด้วยนะคะนั่นคือประเทศนอร์เวย์ค่ะเราจะใช้เวลา8วัน7คืนในนอร์เวย์กันจุดแรกที่เราเลือกที่จะไปนะคะของนอร์เวย์เราไปยังเหนือเส้น Arctic Circle ไปตามล่าหาออโรราแสงเหนือที่ปีนี้เขาว่ามันแรงที่สุดในรอบหลายปีนะคะที่หมู่เกาะโลโฟเทนค่ะและสำหรับประเทศนอร์เวย์ที่เขาว่ากันว่าค่าครองชีพแพงที่สุดแห่งหนึ่งในโลกเนี่ยเราจะลองรวบรวมค่าใช้จ่ายที่ใช้ในทริปให้เพื่อนๆดูไปด้วยนะคะนอร์เวย์อยู่ในกลุ่มประเทศเชงเก้นนะคะก็ต้องมีวีซ่าเชงเก้นกันก่อนคราวนี้เราบินกัน3ต่อนะคะเริ่มจากกรุงเทพไปโดฮาแล้วก็โดฮาไปออสโลแล้วก็สุดท้ายออสโลไปเอเวอเรสต์กว่าจะถึงโลโฟเทนของเราไปทำที่เครื่องมาค่ะแต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาต้องเช็ควีซ่าเราเนาะเราก็ทำเองได้ไม่หมดอยู่แล้วเซลเช็คอินนะคะก็จะได้บอร์ดดิ้งพาสมา3แล้วก็ได้แบ็คแพ็คมาคล้องกระเป๋าแต่ว่ากระเป๋าเนี่ยเราต้องไปรับอีกทีที่ออสโลก่อนนะคะแล้วก็ไปเช็คอินใหม่เพื่อจะไปเอเวอเรสต์อีกทีนึงการเดินทางไกลนับหมื่นไมล์ต้องเริ่มต้นด้วยก้าวแรกขอเริ่มนับ Day 1 ณ ตรงนี้เลยค่ะไฟล์บินตี 2ก็ต้องหาอะไรมาเติมพลังรองท้องกันก่อนค่ะเดินมาจนถึงเกษียณสมุทรแล้วก็เลี้ยวขวาไปขึ้นรถไฟกันนะคะเลี้ยวขวาโลดไปไหนกันฮัลโหลไปไหนเนี่ยอ๋อไปนู่นนะไปนู่นเนาะใครที่ยังไม่เคยไปเทอร์มินัลใหม่ของสุวรรณภูมิหรือว่าเทอร์มินัล Z1 นะคะก็ต้องนั่งรถไฟไปประมาณสัก5นาทีค่ะถุงนี้ที่เขาแจกมีอะไรบ้างนะคะถุงเท้าไว้ใส่บนเครื่องยาวมากก็มีผ้าปิดตาให้โอเคก็นี่ดีมากลืมพอดีลืมเอามาติดตัวแปรงสีฟันและยาสีฟันแล้วก็เอียร์ปลั๊กโอเคบนเครื่องก็แจกหูฟังมีที่ชาร์จโทรศัพท์ได้นะคะ USB หนังก็มีพอประมาณหลังจากเมื่อคืนได้แซนด์วิชไก่มาไม่ได้กินเดี๋ยวจะทานอาหารเช้าก่อนอาหารเช้านะคะมีให้เลือก2อย่างเป็นออมเล็ตกับไส้กรอกแล้วก็เป็นข้าวผัดไก่เราเลือกเป็นออมเล็ตมาแล้วก็ยังมีเสิร์ฟพร้อมโยเกิร์ตผลไม้แล้วก็โคซองพร้อมแยมนะคะเดี๋ยวไปทานอาหารเช้ากันอีกสัก2 ชั่วโมงกว่าเครื่องก็จะลงแล้วจุดแรกที่เราไปแวะเปลี่ยนเครื่องก็คือที่โดฮานะคะเป็นถิ่นของกาตาร์แอร์เวย์นี่แหละค่ะหรือว่าสนามบินที่ชื่อว่าฮามัดอินเตอร์เนชั่นแนลแอร์พอร์ตนะคะซึ่งเขาเพิ่งได้สนามบินที่ดีที่สุดในโลกไปสดๆร้อนๆเลยเราออกมาแล้วก็มาดูเกรดนะคะตอนนี้ของเราเนี่ยก็คือไปเกรด C 57 สนามบินที่นี่เขาก็เรียกว่า
ดีที่สุดในโลกมาหลายครั้งแล้วนะ เกตซีอยู่ค่อนข้างไกลนะคะแนะนำให้นั่งรถไฟไปนะที่โดฮานี่เรามีเวลาต่อเครื่องถึง3 ชั่วโมงนะคะแล้วก็กระเป๋าเนี่ยจะไปรับที่ออสโลเลยถ้ามาเทอร์มินอล C อย่าพลาดมาดูออชาร์ดนะคะเขาโฆษณาตั้งแต่บนเครื่องแล้ว ตรงนี้คือโซนออชาร์ดพอได้ยินชื่อว่าออชาร์ดแล้วก็เห็นสวนที่มีพืชเมืองร้อนเยอะๆอย่างนี้เราก็นึกถึงประเทศสิงคโปร์อยู่นะคะอาวินบายบายหน่อย ก็ถือว่าเป็นสวนที่จัดได้สวยงามร่มรื่นเหมือนโอเอซิสกลางทะเลทรายเลยนะคะมีนักเดินทางหลายคนมานอนพักผ่อนแบบนอนหลับบนพื้นหญ้าเลยบินต่อกันอีกประมาณ7 ชั่วโมงก็จะไปถึงออสโลเมืองหลวงของนอร์เวย์และความตื่นเต้นที่แท้จริงก็จะเริ่มที่ออสโลเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าเราจะมีเวลาต่อเครื่องเพียง1 ชั่วโมง 40 นาทีซึ่งเราจะต้องรับกระเป๋าผ่านตม.ตรวจวีซ่าแล้วก็เอากระเป๋าเนี่ยไปโหลดไปเช็คอินใหม่ให้ทันภายในเวลา1 ชั่วโมงนะเพราะว่าเคาน์เตอร์เช็คอินเขาปิดรับกระเป๋า40 นาทีก่อนเวลาบินค่ะใช้เวลาประมาณจากเครื่องลงนะคะ20 นาทีก็ผ่านตรวจวีซ่ามาแล้วคนเข้าเมืองเดี๋ยวไปรับกระเป๋านะคะตอนนี้เราเหลือเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะที่จะรับกระเป๋าแล้วก็วิ่งขึ้นไป1 ชั้นไปชั้น Departure แล้วก็ไปที่ตู้คีออสเพื่อปริ้นแบ็คแท็กออกมาแต่ปรากฏว่าเราทำที่ตู้คีออสไม่สำเร็จค่ะเลยต้องไปต่อคิวเพื่อโหลดกระเป๋าเราพยายามจะไปปริ้นแบ็คแท็กด้วยตัวเองที่เครื่องคีออสไม่สำเร็จนะคะแล้วก็เหลือเวลาน้อยมากเหลืออีกแค่10 นาทีเราต้องเจ้าหน้าที่เขาให้มาต่อคิวโหลดกระเป๋ารอคิวต่อตอนเราจองตั๋วเครื่องบินกับกาตาร์ค่ะเราก็นึกว่าเราจองกับกาตาร์ทั้งหมดเนี่ยกระเป๋าเราจะไปถึงจุดหมายปลายทางที่เอเวอเรสต์เลยแต่ปรากฏว่าไม่ใช่นะคะเราต้องมารับกระเป๋าก่อนเพราะว่าเปลี่ยนสายการบินแล้วก็สายการบินยังลดเวลาต่อเครื่องเราจาก2 ชั่วโมงเหลือ1 ชั่วโมง 40 นาทีเลยเหนื่อยกันมากๆเลยเด็กๆเป็นไงบ้างนอร์เวย์ตื่นเต้นไหมเหนื่อยไหม ร้อนหรือหนาวร้อนมากอากาศดีๆเดี๋ยวเราจะพบไปเอเวอเรสต์ด้วยโลโฟเทนเครื่องบินลำสุดท้ายของเราวันนี้สำหรับวันนี้ Scandinavian Airlines โอ้ตอนนี้ข้างนอกอากาศดีเอาอย่างนี้แหละไปโลโฟเทนด้วยเป็น1 วันแห่งการเดินทางอันยาวนานนะคะอีก1 ชั่วโมงกว่าเราก็จะถึงเอเวอเรสต์แล้วนะคะเป็น1 สนามบินที่เราไปลงได้ถ้าจะไปโลโฟเทนนะอีก2 สนามบินก็จะมีเล็กเนสกับสวอลวานะคะสนามบินเอเวอเรสต์นี่เป็นสนามบินเล็กนิดเดียวเองค่ะสายพันธุ์รับกระเป๋าที่เห็นในรูปเนี่ยก็คืออยู่ติดกับเคาน์เตอร์ของรถเช่าเราเลยนะแล้วก็ไปรับกุญแจมาค่ะแล้วเดี๋ยวพอได้กระเป๋าแล้วก็ไปตามหารถเช่าของเราที่ลานจอดกันโอเคเดี๋ยวเราเดินไปนะคะฝั่งตรงข้ามนะมันจะเป็นที่จอดของรถเช่านะคะพอมาถึงรถแล้วอย่าลืมตรวจสภาพแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอสภาพเบื้องต้นไว้ก่อนนะคะแล้วเราก็เลือกประกันเป็นแบบสูงสุดเอาไว้เลยก็คือใช้รถร่วมกันเลยนะคะ Alamo Enterprise ได้เป็น 4x4 ด้วยนะเราได้ Skoda อะไรนะ Octavia แบบ Estate นะคะแล้วก็มี GPS ในตัวได้เป็น 4x4 ด้วยเป็นเครื่องดีเซลยังไม่ได้หาที่เปิดฝาถังน้ำมันสรุปรุ่นนี้แค่กดข้างๆตรงฝาถังน้ำมันเลยนะคะไม่ต้องมีปุ่มอะไรแล้วก็วันนี้เราขอขับรถกันใกล้ๆก่อนนะไปโรงแรมที่ห่างออกไป30 กิโลเมตรครึ่งชั่วโมงค่ะ
โรงแรมซันท็อกโฮเมนเนี่ยเป็นโรงแรมเก่าแก่นะคะที่เห็นตึกสีขาวๆตรงกลางเนี่ยมีอายุมามากกว่า250 ปีแล้วนะคะแล้วก็เขาบอกว่า14ห้องพักของโรงแรมเนี้ยได้รับการตกแต่งอย่างยูนิคสวยงามมากๆเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องที่เราได้พักกันค่ะราคาห้องพักรวมอาหารเช้าแล้วด้วยเนี่ยต่อคน1,400 เองถือว่าไม่แพงนะคะห้องที่เราพักเป็น Standard Room นะคะแต่ว่าวิวก็สวยมากๆเลยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะพาไปดูห้องที่เป็นสวีทนะสวยนะเสียดายฟ้านะแสงเหนือเลยหมดแล้ว1 วันกับการเดินทางอันยาวนานนะคะพบกันใหม่พรุ่งนี้เช้าแล้วเราจะได้เริ่มออกเที่ยวโลโฟเทนกันแล้วสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะคะเช้านี้ที่แซนท็อกโฮเทลนะคะเขามีเป็นบ้านหลังๆโบราณเนี่ยหลายๆหลังเลยหลังสีขาวนั่นจะเป็นพวกสวีทนะคะมีกลุ่มเราที่ไปอยู่แล้วก็ของเราเป็นหลังสีเหลืองอันนี้บ้านน่ารักมากเลยแซนท็อกโฮเมนแซนท็อกโฮเมนเวลาใครมาเช็คอินนะคะก็คือเข้ามาหลังสีเหลืองอันนี้แหละค่ะเพราะเป็นร้านอาหารที่เราทานอาหารเช้ากันด้วยแล้วก็เป็นที่เช็คอินเป็นรีเซพชันเจ้าหน้าที่เขาน่ารักมากเลยรถเช่ารอบนี้เราใช้บริการอาราโมเลยนะคะคะแนนรีวิวไม่ค่อยดีจนเสียวไส้มากว่าแบบไม่มีพนักงานอยู่ที่ออฟฟิศบ้างไม่คืนเงินประกันรถบ้างอะไรเงี้ยก็ลุ้นนะแต่มาถึงก็มีพนักงานอยู่2 คนเลยนะคะแล้วก็ได้รถตรงรุ่นกับที่จองนะเป็น Skoda ที่เป็นOctavia กับอีกคันเป็น Superb ซึ่งดูเป็นฝาแฝดกันมากเลย Octavia คือสีน้ำเงินตรงนู้น Superb คือสีเงินนะคะเป็นดีเซลแล้วก็เป็น4x4 ทั้งคู่ซึ่ง Alamo กับ Enterprise นี่ใช้รถด้วยกันนะถ้าอาราโมถูกกว่าก็จองอาราโมได้เพราะใช้ทุกอย่างเหมือนกันนะคะใช้สตาฟใช้อะไรเหมือนกันยางนี่น่าจะยังเป็นยางมันกันหนาวอยู่จะเห็นว่ามันเหมือนมีปุดเป็นโลหะขึ้นมาน่าจะเป็นสตัดไทร์เป็นยางวินเทอร์ไทร์อยู่นะคะถ่ายให้ดูการเก็บกระเป๋า4 ใบนี่แล้วก็กดได้เลยโอ้ยวันนี้ยังเมฆเยอะอยู่นะคะลุ้นกันนิดนึงเหมือนว่าตอนบ่ายวันนี้น่าจะเป็นวันที่มีโอกาสฟ้าเปิดมากที่สุดเนาะเนี่ยลมค่อยๆพัดเมฆเคลื่อนไปทางซ้ายนี่จะมีสีฟ้าโผล่มาให้เห็นบ้างเริ่มเห็นท้องฟ้าที่มีสีฟ้าบ้างแล้วขอให้วันนี้สวยๆนะอยากให้พรุ่งนี้สวยๆด้วยอยากให้สวยทุกวันเลยเพราะว่าโลโฟเทนน่าจะสวยมากจริงๆคือน้ำในทะเลสาบน้ำในทะเลอะไรมันจะใสมากนะคะแล้วก็ยังมีความขาวของหิมะมีฟ้าสีฟ้าภาวนาเลยตอนเราเห็นน้ำตรงนี้นะคะที่นิ่งๆใสๆมีปลาเยอะแยะเลยตอนแรกเราก็นึกว่ามันเป็นทะเลสาบด้วยความเคยชินนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเราลืมไปว่าโลโฟเทนมันเป็นหมู่เกาะนะคะอยู่กลางทะเลเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นน้ำทะเลนะคะที่มีน้ำขึ้นน้ำลงอะไรได้ด้วยแล้วก็มีเรือสินค้าเรือใหญ่เนี่ยผ่านเข้ามาได้นะคะซึ่งก็เป็นภูมิประเทศที่แปลกตานะบางส่วนก็เป็นฟยอร์ดนะคะเราเปิด Google Map เราก็จะเห็นภาพชัดเจนขึ้นว่าเนี่ยเราอยู่ในน้ำทะเลที่มันเว้าเข้ามาล้อมรอบแผ่นดินเป็นเกาะนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะได้ขับรถเริ่มต้นเที่ยวเข้าไปในหมู่เกาะโลโฟเทนกันแล้วค่ะอาหารเช้าเสิร์ฟ 7:30 Morning ค่ะอาหารเช้านะคะมีซีเรียลโยเกิร์ตไข่ต้มชีสแฮมแจมต่างๆ
อันนี้ต้องลอง is Norway waffle แล้วมีพวกมีทบอลไข่มีของดีมีของดีแคเวียร์รายอาหารเช้ามีคาเวียร์เพสด้วย เดี๋ยวเรามาชิมไม่รู้จะกินอะไรกับมีทบอลแล้วกันนะคะ เราไปเจอของที่เขาน่าจะฮิตนะคะ เป็นคาเวียร์เพสเราเลยลองเอามาใส่มีทบอลแล้วก็ชิมดู มันก็เค็มๆนัวๆค่ะ เราลองถามเจ้าถิ่นอีกครั้งหนึ่งเพื่อความแน่ใจว่าเขากินยังไงถึงจะอร่อยที่สุดนะตะกี้ถามมานะคะ ชาวนอร์เวย์บอกว่าต้องกินคาเวียร์กับแซนด์วิชขนมปังไข่ต้ม แล้วก็ใส่คาเวียร์เป็นเหมือนเรียกอะไรแซนด์วิชสเปรดก่อนออกจากที่พักนะคะตามสัญญาเราพาไปดูห้องสวีทนิดนึงนะคะจะสังเกตเห็นว่าเขามีห้องนั่งเล่นแยกออกมาแล้วก็มีห้องนอนนะคะมีห้องน้ำในตัวห้องนั่งเล่นก็ใหญ่โตกว้างขวางเฟอร์นิเจอร์ก็ดูแอนทิคพอๆกับอายุโรงแรม250 ปีเลยนะคะสรุปแล้วเราว่าโรงแรมนี้เราชอบมากนะคะราคาดีสะอาดบริการใจดีมากอาหารเช้าก็ดีนะคะแนะนำเลยอิ่มแล้วเราเริ่มออกเดินทางกันดีกว่าค่ะเป็นเส้นทางที่จะเข้าสู่เมืองสโวเวร์เมืองหลวงของโลโฟเทนก็ได้เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของโลโฟเทนแต่ก็มีระยะทางที่เป็น100 กิโลนะคะเพราะว่าใช้เวลาอีกน่าจะเป็นชั่วโมงครึ่งอันนี้ยังไม่เข้าสู่เส้นทางที่เขาว่าสวยงามนะก็รู้สึกสวยแล้วขนาดไม่มีแดดรถใหญ่กว่าวิ่งเยอะ นี่รถเยอะกว่าไอซ์แลนด์ก็เลยเสียวนิดหน่อยเพราะว่ารถใหญ่สวนกัน ถนนดูแคบ แค่มันไม่มีเส้นกลางให้แนบข้างไปอย่างเดียวทางซ้ายนี่น่าจะเป็นฟาร์มแซลมอนนะคะที่เป็นกระชังกลมๆลอยอยู่กลางทะเลเนี่ยกลางน้ำไปอ่านมาเขาบอกว่าตอนแรกก็ต้องเลี้ยงในน้ำจืดเสร็จแล้วพอมันโตสักพักหนึ่งก็ต้องพามันลากออกไม่แน่ใจว่าตรงนั้นเป็นเรือที่กำลังลากออกไปทะเลหรือเปล่าเขาต้องเปลี่ยนน้ำให้มันเหมือนธรรมชาติถนนสายหลักบนเกาะโลโฟเทนเนี่ยก็คือถนน E10 นะคะมีอยู่เส้นเดียวที่เป็นหลักๆเนี่ยเราก็จะขับมาสักพักจากเมืองซันทอร์ก็จะเข้าสู่เส้นทางที่เรียกว่าเป็นซีนิกรูทเริ่มมีบรรยากาศที่สวยงามมากๆแล้วค่ะอันนี้เป็นจุดจอดใหญ่นะคะตรงจุดแรกที่เราเข้าโลโฟเทนมาวิวก็ยังโอเคนะเสียดายท้องฟ้านิดหน่อยแล้วตรงทะเลสาบมันเป็นน้ำแข็งอยู่ถนน E10 บนหมู่เกาะโลโฟเทนเนี่ยเป็นถนนคู่2เลนสวนเท่านั้นนะคะก็จะจำกัดความเร็วไว้ประมาณ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนอกเมืองถ้าเข้าในเมืองก็จะเหลือประมาณ50 ถึง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นนะคะแล้วก็เราไม่ต้องกังวลใน GPS ในรถหรือว่าใน Google Map มันจะบอกความเร็วที่เขาจำกัดไว้ให้อยู่แล้วจุดนี้เป็นจุดชมฟยอร์ดนะคะน่าจะชื่อออสเนสนะออสเนสฟจอร์เดนเป็นจุดแรกที่เรามาแวะถ่ายรูปชมวิวกันไปดูป้ายก่อนมี2ทางนะคะทางที่ขึ้นบันไดไปกับทางที่เป็นทางลาดไปการเดินขึ้นมาชมวิวจนจุดนี้ก็ไม่ยากนะคะเดินสักประมาณ100 เมตรได้นะคะแล้วก็บันไดก็ไม่ได้สูงชันอะไรเขาทำทางเดินไว้ได้ดีทีเดียวแล้วก็ตรงจุดนี้นะคะนอกจากมีที่จอดรถมีจุดชมวิวแล้วก็มีห้องน้ำให้ใช้ด้วยห้องน้ำสาธารณะใช้ฟรีค่ะสมัยตอนเรียนเด็กๆเราก็จะได้เรียนว่าแถบสแกนดิเนเวียจะมีภูมิประเทศที่เป็นลักษณะเป็นฟยอร์ดเราก็จะงงกันนะว่าฟยอร์ดคืออะไรนะคะเราเคยเห็นฟยอร์ดกันมาแล้วบ้างที่นิวซีแลนด์นะที่ไอซ์แลนด์นะคะแต่พอมานอร์เวย์แล้วว่ามันเป็นถิ่นเลยล่ะฟยอร์ดมันเยอะมากๆนะคะฟยอร์ดมันจะเป็นลักษณะของทะเลที่ยื่นเข้าไปแทรกอยู่ระหว่างหน้าผาสูงชันนะคะโดยส่วนมากเกิดจากการกัดเซาะของธารน้ำแข็งมาที่นี่เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันอีกมากมายเลยสำหรับฟยอร์ดตากล้อง
จากจุดนี้เดี๋ยวเราขับรถต่อไปอีกสัก15นาทีก็จะเข้าสู่เมืองใหญ่ที่สุดของโลโฟเทนนั่นคือเมืองสวอลแวร์นะคะที่ว่าใหญ่ที่สุดแล้วก็คือมีประชากรประมาณ 5,000 คนนะคะแต่ก็เป็นจุดศูนย์กลางการท่องเที่ยวโลโฟเทนได้นะมีทั้งสนามบินท่าเรือใหญ่อะไรอย่างนี้นะคะด้วยการแวะถ่ายรูปที่อื่นเพลินๆนะคะก็ทำให้เราเลทจากโปรแกรมไปสักประมาณชั่วโมงหนึ่งได้เราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะไม่ได้แวะเดินในเมืองสวอลแวร์นะคะเพราะว่าฝนกำลังตกปล่อยๆด้วยเช่นกันเดี๋ยวเราไปหาซื้อข้าวกลางวันทานในรถแล้วก็ขับไปเที่ยวโลโฟเทนไวกิ้งมิวเซียมต่อจะได้มีเวลาอยู่ที่มิวเซียมได้นานพอสมควรนะคะมาแวะปั๊มนะคะเพื่อซื้ออาหารกลางวันที่สวอลแวร์ไม่รู้อ่านสวอลแวร์สวอลดูมาแล้วว่าร้านอาหารมันค่อนข้างแพงแล้วก็เปิดไม่กี่ร้านในมื้อกลางวันส่วนมากจะเปิดมื้อเย็นมาที่ปั๊มถูกกว่านะคะโอ้นี่ลองสั่งวัฟเฟิลแฮมชีสมากับฮอทดอกอันเล็กฮอทดอกก็เป็นอะไรที่กินง่ายราคาถูกนะคะส่วนวอฟเฟิลแฮมชีสอันนี้เด็ดเลยและพอเราเดินอ้อมไปด้านหลังของปั๊ม Circle K นี้นะคะเราจะได้พบกับวิวท่าน้ำที่เราว่ามันเป็นวิวลับของโลโฟเทนเราดีใจมากๆที่ได้เจอค่ะนี่คือวิวของปั๊มน้ำมันที่เมืองสวอลแวร์ Circle K สวอลแวร์นะคะโอ้เป็นวิวปั๊มน้ำมันอีกที่สวยที่สุดในโลกอีกที่หนึ่งนี่กำลังออกจากโรงแรมไปวอตไวกิ้งมิวเซียมหัวแท่นตกแหล่งเก็บน้ำดื่มนะคะ แหล่งเก็บน้ำดื่มอยู่ตรง ต้องมีแหล่งเก็บน้ำดื่มเหมือนคลองประปาบ้านเรา นี่คือเขาเขียนไว้ว่าเป็น drinking water reservoir ที่ตื่นเต้นว่าเขาต้องมีอ่างเก็บน้ำดื่มเนี่ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเขามีทรัพยากรน้ำล้นเหลือมากๆเลยนะคะสำหรับที่นี่เขาก็ยังจะต้องมีอ่างเฉพาะสำหรับการเก็บน้ำดื่มด้วยนะตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะคะจะเห็นสะพานเชื่อมเกาะถ้าไม่มีเมฆนี่ต้องสวยมากๆมีแดดซะหน่อยก็น่าจะดีน้ำน่าจะเป็นสีฟ้าแบบฟ้าเขียวเลยค่ะเส้นทางที่เราเที่ยวโลโฟเทนเนี่ยตั้งแต่ขับจากโรงแรมเมื่อเช้านี่ก็คือการขับไปทางตะวันตกเฉียงเหนือของหมู่เกาะโลโฟเทนไปเรื่อยๆนะคะทำตามถนน E10 ตอนนี้เราออกจากเมืองสวอลแวร์แล้วกำลังมุ่งไปอีก1ชั่วโมงค่ะก็จะไปเจอกับจะเรียกว่าเป็นโบราณสถานสำคัญของเขาก็ได้นะคะแล้วเขาก็พัฒนาจุดที่เขาขุดเจอบ้านไวกิ้งโบราณเนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์โลฟอร์ดไวกิ้งมิวเซียมขึ้นมาค่ะไวกิ้งมิวเซียมนะคะทางเข้าก็คือตรงนี้นะจอดรถแล้วก็เดินขึ้นไปอินกังหลังจากซื้อบัตรนะคะก็จะได้แปะสติกเกอร์แล้วก็มีออดิโอไกด์ให้ใช้มือถือเราก็ได้นะคะหรือว่าเขามีเครื่องให้บ้างเหมือนกันพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะตั้งอยู่ในจุดที่มีความสำคัญเป็นการขุดค้นเจอบ้านโบราณทางประวัติศาสตร์นะคะโดยเริ่มแรกเนี่ยเขาขุดเจอเศษแก้วก่อน
แล้วเขาเอาเศษแก้วไปดูอายุ ซึ่งอายุมันเก่าแก่มากโลโฟเทนทำแก้วไม่เป็นในสมัยนั้นแน่นอนเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยคนที่จะมีเศษแก้วได้จะต้องเป็นคนรวยแน่ๆแล้วก็ดูจากเครื่องใช้ข้าวของต่างๆนะคะรวมทั้งลักษณะบ้านที่มันใหญ่มันยาวมากๆเขาก็เลยสันนิษฐานว่าเนี่ยจะต้องเป็นบ้านของคนที่มีอำนาจหรือว่าเป็นแบบพวกผู้ใหญ่บ้านหัวหน้าเผ่าอะไรในสมัยโบราณและนี่ก็คือเศษแก้วที่เขาขุดเจอจริงๆนะคะเศษสีฟ้าๆตรงนี้นอกจากนั้นก็ยังมีข้าวของอีกเยอะแยะนะคะเช่นที่เห็นตอนนี้ก็คืออันนี้เป็นปลายขวานนะมีลูกปัดโบราณมีพวกเครื่องจานชามช้อนที่เป็นกระดูกปลาวาฬอะไรเงี้ยเราไปดูหนังเรื่องหัวหน้าเผ่า Chief at Box นี่โอ้ Good Theater นะ อีก5 นาทีจะเริ่มฉายนี่แถวนี้เลยไหมแถวกลางไหมOur farmer Pug was built by the gods. They carry it on their shoulders. หนังเรื่องนี้ก็จะช่วยให้เราเห็นภาพว่าเขาอยู่กันยังไงในสมัยไวกิ้งได้ดีขึ้นนะคะส่วนบางคนก็ถือโอกาสพักสายตาตอนมาอยู่ในโรงหนังนี่แหละไปเดี๋ยวเราไปดูลองเฮาส์กันไฮไลท์อาคารที่เห็นหลังยาวๆตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าลองเฮาส์นะตามชื่อเลยก็คือเป็นบ้านหลังยาวมากยาวถึง83 เมตรด้วยกันนะคะอันนี้คือการจำลองสิ่งที่จากซากที่เขาขุดพบนะคะว่าเสามันอยู่ห่างกันเท่าไหร่ยังไงมันน่าจะมีห้องกั้นยังไงแล้วแต่ละห้องเขาใช้ทำอะไรบ้างนะคะเจ้าหน้าที่ที่เขาอยู่ในแต่ละห้องเนี่ยถ้าเราไม่คุยกับเขานะคะเขาก็จะทำกิจวัตรประจำวันอะไรไปจำลองว่าวิถีชีวิตของเขาในสมัยโบราณเป็นยังไงแต่ถ้าเราไปชวนเขาคุยเขาก็จะสามารถบอกเล่าเรื่องราวแล้วก็ตอบคำถามแล้วก็เล่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ให้เราได้หมดเลยนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากจะลองเป็นไวกิ้งดูก็มาลองใส่ชุดลองฟาดฟันกันได้นะคะลองเฮาส์นี่ยาวตั้ง83 เมตรนะคะทำจำลองมาเท่ากับขนาดจริงที่พบเลยเจ้าหน้าที่เขาเล่าให้เราฟังนะคะว่าการจำลองบ้านลองเฮาส์ขึ้นมาเนี่ยพวกเสามันอยู่ห่างกันเท่าไหร่แต่ละห้องกว้างแค่ไหนอะไรเงี้ยเขาทำได้ค่อนข้างแม่นยำเพราะมันมีซากมันมีหลุมอยู่ที่พื้นดินแต่สิ่งที่เขาต้องเดานะจากหลักการทางวิศวกรรมเนี่ยก็คือหลังคาเขาไม่รู้ว่าหลังคาจริงๆแล้วจะเป็นมุงหญ้าไหมหรือจะเป็นไม้อะไรอย่างนี้นะคะสุดท้ายเขาทำเป็นเหมือนมุงเป็นไม้เนาะนี่เขาบอกว่าที่สันนิษฐานว่าบ้านนี้ต้องแบบรวยไม่ธรรมดาก็คือต้องมีเหยือกที่มีทองอยู่ข้างในกับแก้วนะแก้วก็เป็นสิ่งหายากในสมัยก่อนแน่นอนเจ้าหน้าที่เขาเล่าว่าแก้ว1 ใบในสมัยก่อนเนี่ยสันนิษฐานว่าจะต้องใช้แกะ300 ถึง 400 ตัวไปแลกมาเพื่อให้ได้แก้ว1 ใบค่ะสกอร์หน่อยคนรวยคนจน เขาบอกว่าอะไรนะคะเวลาจะเชียร์go คนนี้เขาบอกว่าเป็นคนรวยคนรวยจะต้องมีแก้วนะคะส่วนคนจนก็จะใช้เขาไปนอกจากนี้เรายังขอป่วนเขานิดหน่อยขออนุญาตเขาขอลองยกขากรรไกรล่างของปลาวาฬตัวเล็กดูหน่อยนะคะเหมือนพวกยกหินเสี่ยงทายเลยอย่าลืมนะคะถ้ามาเที่ยวชวนเจ้าหน้าที่เขาคุยนะเขาจะอธิบายอะไรให้แบบเป็นรายละเอียดให้เราได้เยอะเลยแล้วมันจะได้ความรู้แล้วก็สนุกสนานมากเที่ยวได้อินมากขึ้นค่ะเรามาที่มิวเซียมแห่งนี้ตอนฤดูที่จัดว่ายังเป็นฤดูหนาวอยู่นะคะถ้าเป็นช่วงฤดูร้อนที่นี่จะมีกิจกรรมอีกเยอะเลยนะจะมีทั้งล่องเรือไวกิ้งทั้งปลาขวานมีกิจกรรมต่างๆที่เป็น outdoor ให้เราได้ทำอีกเยอะแยะเลยนะคะถ้าเป็นหน้าร้อนเดี๋ยวเราขับไปเช็คอินที่พักของเรากันก่อนนะคะแถวเมืองเล็กเนสท
ที่พักคืนนี้ก็มีลักษณะเป็นบ้านสีแดงซึ่งอยู่ริมทะเลนะคะอันนี้น่าจะเป็นของที่สร้างขึ้นใหม่นะถ้าตามความเข้าใจของเราเป็นการสร้างจำลองโรบูในสมัยโบราณนะคะโรบูจริงๆมันแปลว่าเป็นบ้านที่พักชั่วคราวของชาวประมงในสมัยก่อนนะคะโรบูแล้วบ้านโรบูก็คือสีแดงหรือว่ามันเป็นคำผวนของรูเบอร์ที่แปลว่าแดง นี่ standard room นะก็ไม่มีอะไรมีเตียงแล้วก็นั่นน่าจะเป็นห้องน้ำห้องน้ำกว้างขวางอันนี้เป็น standard room ค่ะแต่ว่าอีกห้องหนึ่งเราจะมีห้องที่ทำกับข้าวได้ตรงนี้พาไปดูระเบียงซึ่งเป็นจุดชมวิวของห้อง standard room ได้ก่อนนะคะถ้าจริงๆถ้าท้องฟ้าเปิดนี่เราน่าจะดูแสงเหนือจากตรงนี้ได้เลยนี่ห้องใหญ่ Ocean Villa เราจะมาทำกับข้าวทานกันห้องนี้บ้านทุก2 ชั้นนี่ห้องนี้สวยมากเลยนี่2ขึ้นได้ตรงนี้ค่ะเป็น2 4 3ห้องนอนนี่ห้องนั่งเล่นข้างบนมีอีก2ห้องนอนแต่ว่ามีห้องน้ำเดียวห้องน้ำใหญ่มากมีห้องซักผ้าด้วยค่ะมีห้องน้ำข้างบนข้างล่างแล้วห้องอันนี้มีห้องนอนไหมคะมีห้องนอนอีกห้องนึงห้องนอนข้างล่างนี่ห้องนอนข้างล่าง2 เตียงจะมี3ห้องนอนห้องน้ำมีอ่างไหมไม่มีห้องน้ำมีชาวเวอร์มีเครื่องซักผ้าด้วยนะคะตอนที่แน่นอนต้องมีครัวเดี๋ยวเราจะมาทำอาหารกันคืนนี้ดูระเบียงมีตู้เย็นไมโครเวฟอันนาตีลังกาที่ระเบียงเหรอคะโอ้นี่เดี๋ยวคืนนี้เราจะเห็นแสงเหนือจะเป็นแสงเหนือเมฆนะคะจินตนาการไว้ก่อนนะคะว่าเดี๋ยวเมฆจะลอยหายไปหมดเลยแล้วก็เราจะเห็นแสงเหนือกันคืนนี้หยุดมโนแล้วไปซื้อกับข้าวก่อนดีกว่านะคะซื้อที่นี่นะคะกับข้าวเอ็กซ์ตร้าเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มที่นี่เป็นห้างด้วยล่ะที่โลฟอร์เทนเบสแคมป์เนี่ยมันอยู่ใกล้กับเมืองเล็กเนสซึ่งเป็นเมืองใหญ่เหมือนกันนะคะเราก็เลยได้ซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ทีเดียววันนี้ที่เรามาเดี๋ยวเรามาลองสำรวจราคาอาหารที่โลฟอร์เทนแห่งนี้หน่อยนะคะใช่ไหม50 คูณ 4 200ก็ประมาณ200ไม่ถึง200ไม่ถึง200 บาทนี่สตรอเบอรี่46นี่เห็ดปกติเราจะได้เห็ดลูกตลอดแต่นี่เราได้นี่ค่ะที่นี่มีเห็ดนางฟ้าราคาเดี๋ยวก่อนขอดูราคาก่อน129ต่อกิโลต่อโลอันนี้76เห็ดนางฟ้าแพงกว่าอันนี้ไข่เนี่ยแหละค่ะจะสับสนที่สุดมีหลายยี่ห้อหลายไซส์หลายแพ็คขนาดแพ็คเกจสุดท้ายเราก็ได้อันสีชมพูนี้มานะคะ1 โหล42 น็อกและแน่นอนมาถึงนอร์เวย์แล้วจะไม่กินแซลมอนได้ยังไงคะเอาไปเราก็ต้องไปจัดซะหน่อยเชฟไม่ให้อยู่ดี โอเค4 ชิ้นแซลมอนเขาก็มีหลายเกรดหลายราคามากเลยนะคะสุดท้ายเรามาจบที่ฟิเลต์4 ชิ้นเนี่ยแบบราคาถูกที่สุดของเขาน่าจะประมาณ90 กว่าน็อกและสุดท้ายมาหาเนื้อไก่นะคะเพื่อไปใส่ต้มข่าจริงๆแล้วอยู่ที่นี่เนี่ยกินแซลมอนนี่แทบจะราคาพอๆกับไก่นะคะที่นี่เราก็จะเน้นซื้อเป็นอาหารสดนะคะที่เอามาจากไทยไม่ได้แล้วก็ไปทำอาหารกับเครื่องแกงหรืออาหารแห้งต่างๆที่เราซื้อมาจากไทยแล้วแซลมอนแบบถูกที่สุดที่เราซื้อมาก็ยังเป็นเกรดดีมากนะคะลองเอามาหั่นทำซาชิมิยังกินอร่อยเลยพรีเซนต์อาหารต้มขาไก่และกุ้งแซลมอนนอร์เวย์แบบกริลแล้วก็มีซุปมิโซะสาหร่ายนี่ยำปลาดุกฟูไม่ใช่จริงๆแล้วมันเป็นปลาคอสฟูมาที่นี่เราจะไม่กินปลาดุกนี่อะไรนะลาบไก่
จบไปแล้วนะคะกับการเดินทางจากไทยมาจนถึงโลโฟเทนถือว่าเป็นการเที่ยวโลโฟเทนแบบวอร์มอัพก่อนนะเดี๋ยวตอนหน้ามาจัดเต็มกับโลโฟเทนกันต่อนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ